สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Easy Food by ชยาค่ะวันนี้จะมาชวนทุกคนทำเค้กไข่โยเกิร์ตเนื้อนุ่มๆฟูๆหวานน้อยแต่อร่อยมากกันค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำน้ำมันพืชค่ะไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะจากนั้นให้ร่อนแป้งลงในน้ำมันพืชค่ะใส่แป้งเค้กลงไปตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะเกลือค่ะจากนั้นร่อนส่วนผสมลงในน้ำมันนะคะน้ำมันนี่จะต้องอุ่นอยู่นะคะจากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมของแป้งและน้ำมันให้เข้ากันค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่โยเกิร์ตค่ะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะใส่โยเกิร์ตแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมก็จะข้นแล้วก็เป็นก้อนจับตัวกันแบบนี้นะคะพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ไข่ต่อค่ะฟองแรกใส่ทั้งฟองนะคะทั้งไข่ขาวและไข่แดงคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นให้ใส่ไข่แดงที่เหลืออีก5ฟองนะคะค่อยๆทยอยใส่ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ใส่ฟองต่อไปนะคะอย่าลืมเลือกใช้ไข่สดใหม่นะคะเพื่อที่ว่าเค้กเราจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะแล้วเวลาตีไข่ขาวก็จะขึ้นง่ายด้วยค่ะใส่ไข่ฟองสุดท้ายแล้วนะคะเราจะใส่ไข่ทีละฟองเพราะว่าเพื่อที่ว่าเราจะได้คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเวลาที่เค้กออกมาจะได้เนื้อเนียนๆค่ะใส่น้ำมะนาว2ช้อนชาค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้นะคะต่อไปเราจะมาตีไข่ขาวค่ะเราใช้ไข่ขาวจากไข่ไก่ทั้งหมด5ฟองนะคะเป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบจากนั้นใส่น้ำมะนาวค่ะจากนั้นก็จะทยอยใส่น้ำตาลนะคะโดยเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทั้งหมด3ครั้งค่ะเราจะตีไข่ขาวให้มีสีขาวนวลนะคะแล้วก็เป็นริบบอนค่ะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนระหว่างที่ตีไข่ขาวเราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางนะคะพอได้ตั้งยอดอ่อนแล้วนะคะประมาณนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะพอตีไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะก็จะนำมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะมาผสมในไข่แดงนะคะคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นำไปผสมกับส่วนผสมของไข่ขาวค่ะแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันนะคะด้วยความเบามือค่ะค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากันนะคะทำด้วยความเบามือนะคะเพื่อที่ว่าเค้กจะได้มีเนื้อเนียนไม่มีอากาศข้างในค่ะพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์ค่ะวันนี้เราจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด7นิ้วนะคะโดยใช้ฟอยล์หุ้มพิมพ์ไว้ด้านล่างนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าในพิมพ์เค้กนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะอบแบบรองน้ำค่ะจากนั้นนะคะก็
ใช้ไม้พายคนเพื่อไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงในถาดที่เราใส่พิมพ์เค้กอีกทีนะคะค่ะเทน้ำร้อนลงไปในถาดที่เราลองพิมพ์อีกทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบเราจะอบ2ครั้งนะคะในอุณหภูมิ150องศาโดยใช้เวลา70นาทีค่ะแล้วก็อบต่ออีก10นาทีโดยนำถาดน้ำออกนะคะเพื่อให้ก้นไม่แฉะค่ะค่ะเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ในพิมพ์บนตะแกรงแบบนี้นะคะประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวจะนำออกจากพิมพ์เค้กกันค่ะเมื่อครบ5นาทีแล้วนะคะเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดตอนที่เขาอุ่นๆนะคะเราจะตัดทานตอนอุ่นนะคะสำหรับเค้กไข่ค่ะให้ดูเนื้อข้างๆนะคะมีความเนียนนะคะไม่มีฟองอากาศเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านนะคะค่ะด้านนี้ก็มีความเนียนสวยเลยนะคะค่ะเดี๋ยวพักให้เขาเย็นอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันค่ะหลังจากที่เราพักไว้ประมาณ10นาทีนะคะตั้งแต่ออกจากเตาเดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะเค้กไข่แนะนำให้ทานตอนอุ่นๆนะคะจะอร่อยมากค่ะอันนี้หมุนให้ดูแต่ละด้านนะคะมีความเนียนทุกด้านเลยค่ะเนียนสวยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดกันค่ะเค้กมีความนุ่มแล้วก็หอมมากเลยนะคะมีความเด้งๆด้วยค่ะตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเวลาตัดก็ให้กดลงไปแล้วก็เลื่อยแบบนี้นะคะเค้กไม่แฉะนะคะนุ่มมากเดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วก็มาชิมกันค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะเนื้อเนียนมากค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยนะคะฉีกเนื้อให้ดูนะคะเนื้อเค้กมีความละเอียดมากค่ะแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะนี่ดูใกล้ๆค่ะเนื้อเค้กมีความละเอียดแล้วก็นุ่มหอมไม่เหม็นคาวไข่นะคะส่วนรสชาติเนี่ยมีความหวานน้อยแล้วก็อร่อยลงตัวมากนะคะอันนี้คือก้นเค้กนะคะไม่แฉะค่ะสวยงามเลยค่ะเนียนสวยงามเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กไข่โยเกิร์ตของเรานะคะทำง่ายมากๆใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม Easy Food by ชยานะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ